ยๆมันดูตรงข้ามกันเหมือนว่าเธอไม่รักคนที่คุณเคยรักอยู่เหมือนเคยวันนี้มันฉันไม่รู้จักคนที่เคยใกล้ชิดทุกวันดูห่างเหินไปรักของเธอจางหายไปกับฉันมันทำให้เจ็บทุกครั้งมันเหมือนจะบอกให้รู้ในใจเธอยังมีใครที่รักและต้องการมากกว่าฉันพอเธอนะมันเหมือนระเบิดเวลาทำร้ายกันอย่าฝืนใจเธอรักใครก็ไปหาคนนั้นเธอไม่จำเป็นต้องพูดแล้วแค่พูดด้วยตาก็ได้ยินอาการของเธอทุกอย่างมันแสดงว่าฉันกำลังโดนทิ้งไม่จำเป็นต้องพูดมาแค่เพียงมองตาก็ได้ยินเธอไม่พูดอีกจังเธอยังพูดอีกจังก็รู้แล้วเธอไม่รักกันคนที่เคยผูกพันในวันนี้เหมือนไม่เข้าใจเริ่มเห็นคำว่าอย่าไปซ่อนเอาไว้ในใจของเธอคนไม่รักไม่คุ้นก็ยังได้